สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนการตรวจสอบสภาพอากาศด้วยตัวเองนะครับจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับเข้าไปที่กรมอุตุนะครับคลิกเข้าไปครับปุ๊บกรมอุตุนิยมวิทยาครับไปที่หน้าแรกครับแล้วก็ไปที่เรดาร์ครับเรดาร์ตรวจอากาศจะปรากฏหน้านี้ขึ้นมานะครับเราไปที่ TMD Radar ครับแล้วก็ไปเลือกเครือข่ายเรดาร์แต่ละพื้นที่ครับของผมอยู่ที่สกลนครนะครับคลิกเข้าไปครับจะปรากฏหน้านี้ขึ้นมาเขียวๆนี่ก็คือฝนนะครับฝนตกด้านนี้ก็จะเป็นสีบอกปริมาณน้ำฝนนะครับสีเขียวก็จะอยู่ในระดับที่ไม่แรงมากครับเริ่มสีเหลืองเริ่มแรงมากครับสีแดงแรงมากครับนี่คือปริมาณน้ำฝนนะครับ26 29 31และปริมาณน้ำฝนนะครับในแต่ละจังหวัดในพื้นที่จังหวัดคือเส้นสีขาวครับแบ่งพื้นที่จังหวัดแล้วจะมีอำเภอจะมีเส้นดำๆแบ่งเขตเห็นไหมครับใช้เมาส์ลากไปจะปรากฏอำเภอก็จังหวัดอำเภอนี้อย่างเช่นอำเภอนี้อำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครอำเภอวริชภูมิจังหวัดสกลนครไม่มีฝนครับโอเคแล้วเราอยากดูถ้าเราอยากดูการเคลื่อนที่ของพายุก็ไปที่ TMD Radar Loop นะครับปุ๊บไปที่สกลนครนี่จะปรากฏการเคลื่อนไหวการเคลื่อนที่ครับทิศทางของพายุโอเคกลับมาที่เดิมครับวิ่งนะครับเราก็จะรู้ว่าเราจะไปอำเภอนี้ฝนไม่ตกอำเภอนี้ฝนไม่ตกเป็นข้อมูลประกอบการเดินทางได้ครับและประกอบการเตรียมความพร้อมในการรับมือฝนตกหนักน้ำท่วมได้ครับเรามาดูที่สมมติว่าผมไปอยู่ที่ขอนแก่นเรดาร์ขอนแก่นขอนแก่นก็จะปรากฏแบบนี้ขึ้นมาเหมือนกันน้ำพองภูเรือโนนสังหนองบัวลำพูอะไรอย่างนี้ครับกลุ่มฝนโอเคนะครับหวังว่าเป็นประโยชน์สำหรับประชาชนทั่วไปที่อยากตรวจสอบเรดาร์โดยไม่ต้องรอคนอื่นแชร์มาบางทีบางทีมันไม่อัปเดตนะครับที่เขาแชร์แคปหน้าจอแคปมาให้ดูว่าผลอยู่นี่เราก็จะได้ศึกษาเองค้นคว้าเองขอบคุณนะครับ